สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เพื่อนๆเล่นเกมขนาดใหญ่ๆเนี่ยมันมีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับแอปตัวนี้นะครับจะช่วยในการ swap ตัวmemory นะครับจะทำให้เรามีเหมือนมีแรมเสมือนน่ะเยอะมากขึ้นนะครับชื่อว่าแอป Swapper Create Swap Memory นะครับซึ่งจะใช้ตัวพื้นที่ของ SD card หรือหน่วยความจำเครื่องนะครับในการสร้างหน่วยความจำเสมือนมานะครับทำให้เวลาที่โหลดเกมโหลดด่านใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแรมในเครื่องไม่สูงนะครับก็จะได้ประโยชน์จากแอปตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้เราเปิดแอปมานะครับก็จะบอกว่าจะช่วยเนี่ยทำให้ performance ของตัวเครื่องเนี่ยดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาก็แนะนำอะไรต่างๆไปนะครับไม่ต้องไปสนใจนะแล้วกด start มานะครับแต่ปุ่ม start ไปนะครับรอสักครู่นะครับตรงนี้ก็จะขอสิทธิ์ root นะครับโอเคแอปตัวนี้ต้อง root ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ root แล้วก็จัดการต่อได้เลยครับโอเคนะครับเราจะมีค่าที่เราจะปรับตั้งนะครับก็คือในส่วนของ enter design mb for swap นะครับคือเราต้องการจะใช้พื้นที่นะครับเราจะเพิ่มหน่วยความจำ swap เท่าไหร่นะฮะเราเลื่อนจากด้านบนได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นเวอร์ชั่นฟรีนะครับเขาจะมีจำกัดไว้อยู่นะฮะตรงนี้นี่นะฮะถ้าเราเลือกเกิน 512 ไปเนี่ยก็จะบอกว่าโอเคถ้าจะอยากได้เลื่อนมากกว่านี้นะครับต้องซื้อราคา43 บาทนะครับโอเคถ้าใครต้องใช้เยอะกว่านี้ก็ลองซื้อดูนะครับอันนี้ผมจะเอาแบบฟรีดูก่อนนะฮะเอาแบบ512เมกะไบต์นะครับ Priority นะครับตรงนี้ก็เป็นการจัดลำดับความสำคัญนะครับว่าจะให้ตัว Android เนี่ยเห็นความสำคัญของตัว swap file นะครับมากขึ้นเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นสักประมาณ 60-80 ก็ได้นะครับสมมุติผมเลือกสัก 80% นะครับนะฮะโอเคนะฮะแล้วก็ตรงที่เขียนว่า enable swap Android startup ตรงนี้ก็แนะนำให้ติ๊กไว้นะครับเพราะเวลาที่เรารีบูตโทรศัพท์มือถือนะครับมันจะได้ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับโอเคนะฮะในส่วนของการ change swap path ก็เป็นการเลือกเปลี่ยนนะครับแต่ตรงนี้จะต้องใช้พรีเมียมนะฮะอันนี้ผมใช้ตัวฟรีนะฮะก็โอเคเลือกค่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะกดที่ create swap เลยนะครับแล้วนี่นะฮะเรากดที่ create swap นะครับเรากดที่ create swap ไปนะครับมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็รอจนตัวแอปมันทำได้เสร็จนะฮะนี่ฮะตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับโอเคนะคะขึ้นหน้าว่า swap memory has been create แปลว่า create เสร็จแล้วนะครับก็เราก็จะเห็นพื้นที่หน่วยความจำนะครับโผล่ขึ้นมาทางด้านล่างนะครับซึ่งตรงนี้บางคนอาจจะสังเกตว่าของผมมันเป็น512อยู่แล้วใช่เพราะว่าก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ยผมลองใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ไปแล้วนะครับเพราะนั้นมันก็เลยมีค่าหน่วยความจำ swap อยู่ในเครื่องอยู่แล้วซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิดเข้ามาครั้งแรกนะครับ3ค่านี้มันจะเป็น0หมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เราเกิดจากการที่เรากด swap เข้าไปแค่นั้นเองนี่ผมมาทำขั้นตอนให้ดูแค่นั้นเองว่าเราทำยังไงนะครับโอเคเนี่ยฮะก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับเมื่อ create เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถทำการปิดตัวแอปนะครับแล้วก็ไปเล่นเกมได้เลยนะฮะก็โอเคใครรับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับอย่าลืมนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ